IT ประจำบ้านสวัสดีครับคลิปนี้มาชมวิธีการตั้งค่า D-Link 5G LTE Pocket Wi-Fi นะครับหรือว่า Hotspot Mobile หรือ Mobile Hotspot ก็ได้นะครับเขาใช้ชื่อว่า Mobile Hotspot นะครับข้อมูลจะอยู่ด้านหลังนะครับจะมีรุ่นมีล็อกอินมี IP นะครับปกติแล้วเขาจะปล่อย IP วงนี้ออกมาถ้ายังไม่ตั้งค่าอะไรนะครับจะเป็น 192.168.0.1 ถ้าเกิดว่าเราเชื่อมต่อ Wi-Fi ด้วยโน้ตบุ๊กนะครับโน้ตบุ๊กเราจะได้ IP ในวงนี้นะครับเป็น 192.168.0.xx นะครับก็เราสามารถเปิดเบราว์เซอร์เปิด Firefox เปิด Chrome เปิด IE เปิด Microsoft Edge ก็แล้วแต่แล้วพิมพ์เข้าไปเลย http://192.168.0.1 คุณจะเข้าสู่เว็บล็อกอินให้ใช้ username เป็นแอดมินแล้วก็ password เป็นแอดมินนะครับแล้ว Wi-Fi SSID ก็จะขึ้นแบบนี้จะมี 2.4G SSID แล้วก็ 5G SSID นะครับสำหรับมือใหม่มาทำไปพร้อมๆกันเลยให้คุณเชื่อมต่อ Wi-Fi 5G ก็ได้นะครับใช้โน้ตบุ๊กนะถ้าคุณใช้มือถือก็จะค่อนข้างยากหน่อยแต่ได้เหมือนกันก็ทำแบบเดียวกันเลยเชื่อมต่อแล้วก็เปิด Google Chrome ก็ได้นะครับหรือเปิด Safari ก็ได้หมดเลยนะครับผมจะวางไว้แบบนี้เพื่อให้เห็นลักษณะของไฟด้วยเพราะว่าการตั้งค่าจะมีเรื่องของ 5G 4G เลือกโหมดด้วยนะครับผมเชื่อมต่อ Wi-Fi เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้เชื่อมต่อ Wi-Fi ชื่อเมื่อสักครู่เลยที่เป็น SSID D-Link 5G 8B28 นะครับโดยการเชื่อมต่อ Wi-Fi SSID นี้แล้วใส่ Wi-Fi Key เรียบร้อยนะครับพอเชื่อมต่อเสร็จแล้วสังเกตดูตอนนี้ผมฟิกให้เป็น 4G นะครับลำดับถัดมาคุณสามารถเช็คได้ง่ายๆนะครับโดยการพิมพ์ IP config ก็ได้หรือคุณจะเข้ามาดูที่ Network Card ก็ได้นะครับถัดจากนั้นวิธีเช็ค IP ที่ง่ายที่สุดก็ให้คลิกขวาที่ Taskbar ตรงรูป Windows นะครับเข้าไปที่ Run นะครับคุณจะเจอ Dialog Box ขึ้นมาแบบนี้พิมพ์ cmd ครับแล้วก็ Enter ครับแล้วคุณจะเห็นหน้าจอแบบนี้ขึ้นมานะครับก็พิมพ์ IP config คุณก็จะเห็น list ของ IP ที่คุณได้นะครับตอนนี้คอมพิวเตอร์ได้ IP Wi-Fi เป็นสัญลักษณ์ Wi-Fi ก็คือตัวนี้ 192.168.0.2 มีเกตเวย์เป็น 192.168.0.1 นะครับซึ่งเป็น IP ของ D-Link Pocket Wi-Fi ตัวนี้นี่เองนะครับให้เราเปิด Google Chrome ครับแล้วก็พิมพ์ IP ลงไปเลย http: นะครับ 192.168.0.1 IP Gateway นั่นเองนะครับ Enter คุณก็จะเห็นหน้าจอนี้หลังจากนั้นใส่เป็นแอดมินแล้วก็ Password Admin ADMIN นี่แหละครับทั้งคู่เลย Enter ก็จะเข้ามาหน้าจอที่เป็นตัวเว็บคอนโทรลของตัว D-Link นะครับซึ่งปกติแล้วค่า default จะถูกเซตมาแล้วก็ password default ทุกอย่างจากโรงงานหมดเลยนะครับแต่ว่าเขาจะมาได้บางค่าเช่น IP แล้วก็ผู้ให้บริการหลังจากที่เราใส่ซิมเข้าไปแล้วนะครับมาไล่ดูกันทีละนิดเขาจะมีแถบบาร์อยู่ด้านบนเป็นรุ่น DWR-U 2000 นะครับแบตเตอรี่เต็มสัญลักษณ์อินเทอร์เน็ตนะครับตัวนี้เป็นข้อมูลอินเทอร์เน็ตคลิกดูได้นะครับผมก็ไม่ได้มีความลับอะไรก็ดูไปเลยครับข้อมูลผมก็ไม่ได้มีอะไรปกติแล้วผมจะเปลี่ยนชื่อ Wi-Fi อยู่แล้วทีหลังนะครับข้อมูลอะไรพวกนี้ก็เป็นเรื่องปกติแล้วก็วิสาสก็คือการตั้งค่าใหม่ผมไม่ชอบใช้วิสาสเขาจะพาไปเรื่อยๆอยู่แล้วนะครับถัดมาดูด้านล่างหน้าโฮมครับตัวโฮมเนี่ยเป็นหน้าแรกเราสามารถดูมาอินเทอร์เน็ตพวกนี้ได้ว่าเขาอินเทอร์เน็ตของเราเป็นยังไงเขาจะเด้งมาที่แท็บเมนูต่างๆนะครับพอกดแต่ละแท็บกด My Router เขาก็จะเด้งมาที่ More ตัวนี้แล้วก็ About Router นะครับลองกดดูแต่บางหน้าบางออปชันเขาก็จะมีเด้งให้ล็อกอินใหม่นะครับมีเด้งรีบูตใหม่อะไรพวกนี้ต้องลองสังเกตดูนะครับ Device ก็คือเครื่องที่เชื่อมต่ออยู่เนี่ยแหละครับตัวนี้ผมเชื่อมต่ออยู่ 0.2 นะครับ Wi-Fi 5G เขาจะมีขึ้นรายละเอียดเครื่องที่เชื่อมต่อแต่ตอนนี้เชื่อมต่อเครื่องเดียวนะครับ
มาเริ่มที่ Home กันเลย Home เป็นแค่หน้าแสดงสถานะว่าเราเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตเป็นของ AIS เป็น My Router ก็คือเราเตอร์ตัวนี้แหละนะครับแล้วก็เครื่อง Client มีปล่อย Wi-Fi 2 ชื่อนะครับชื่อตัวนี้ด้านบนเป็น Wi-Fi 2.4 ด้านล่างเป็น Wi-Fi 5G นะครับแล้วก็ IP address ที่เป็น global IP ของผู้ให้บริการที่เราเชื่อมต่อแล้วได้มานะครับก็คือตัวนี้ IP เบอร์นี้จะเป็นตัวที่เราต้องรับผิดชอบกรณีที่เราไปโพสต์อะไรแล้วเขาเจอว่ามาจาก IP เบอร์ของเราก็คือเบอร์นี้แหละนะครับก็ต้องระวังไว้ด้วยนะครับห้ามทำผิดกฎหมายเพราะว่าเขารู้หมดอยู่แล้วนะครับถัดมา My Wi-Fi ครับเป็นการตั้งค่า Wi-Fi ของเราก็คือ Wi-Fi 2.4 นะครับแล้วก็ Wi-Fi 5G ก็คือ 2.4 GHz แล้วก็ Wi-Fi 5 GHz เนี่ยแหละครับปกติแล้วผมชอบตั้งตามนี้ตัวแรกเป็นการเปิดใช้งานหรือเปล่านะครับผมจะพูดค่อนข้างละเอียดนะอาจจะคลิปยาวนิดนึงสำหรับมือใหม่เลยนะครับใครซื้อมาก็ตั้งค่าตามนี้รับรองปลอดภัยขึ้นแน่นอนนะครับ Wi-Fi High ก็คือปิดชื่อเวลาที่เราเปิดมือถือเขาจะไม่เห็นชื่อคุณต้องกรอกเองว่าชื่ออะไรนะครับอันนี้ก็ไม่ต้องปิดหรอกโชว์ก็ได้นะครับผมเปลี่ยนชื่อเป็น iPad 52 อันนี้เป็นลักษณะการตั้งชื่อของแต่ละคนนะพวกรันไปเรื่อยๆเนี่ยแหละครับไม่มีอะไร Security ก็เป็น WPA2 PSK นะครับแค่นี้แล้วก็เขามีให้ตัวเดียวนะครับก็เลือกตัวนี้ถัดมา Password แล้วแต่ชอบครับผมก็ตั้งไปแล้วเป็นตัวที่ผมเคยใส่บ่อยๆนี่แหละครับแล้วก็ Maximum ของเครื่องที่เชื่อมต่อ Wi-Fi 2.4 ได้ก็คือ8เครื่อง Maximum เลยนะครับส่วน Wi-Fi 5 กิกเปิดใช้งานไม่ต้องซ่อนชื่อนะครับส่วนชื่อ Wi-Fi ผมก็จะเปลี่ยนเป็น iPad 55เท่ดีนะครับแล้วแต่ความชอบนะครับบางคนก็ไม่รู้ว่า iPad คืออะไรคือเครื่องไหนซ่อนเป็นชื่ออะไรก็ได้ครับไม่เกี่ยวกับเรานะครับแต่เราเชื่อมต่อได้ก็พอ Security เป็น WPA2 PSK เช่นเดียวกันนะครับส่วนรหัสเปลี่ยนเป็นตามชอบครับโอเค Maximum 24เซฟครับทุกหน้าที่เซฟเขาจะรีบูตใหม่นะครับบางที Wi-Fi เราอาจจะหลุดสังเกตที่ตัวอุปกรณ์นะครับตอนนี้ Wi-Fi หลุดไปแล้วก็ใส่คีย์เมื่อสักครู่นะครับแล้วก็ next โอเคเชื่อมต่อแล้วนะครับตอนนี้ก็กำลังเชื่อมต่ออยู่นะครับผมปิงค้างเอาไว้ปิง Google ทิ้งเอาไว้นะครับเราจะเห็นความเคลื่อนไหวว่ามันมีจังหวะที่เน็ตหลุดไหมคอนเน็กชันหลุดก็จะเห็นเวลาที่คุณตั้งค่าเน็ตเวิร์กเนี่ยแนะนำว่าปิงทิ้งเอาไว้สักหน่อยก็ดีคุณจะเห็นความเคลื่อนไหวว่ามันต่อเน็ตเวิร์กอยู่หรือเปล่าหรือว่าหลุดไปนะครับตอนนี้ก็คือค่อนข้างนิ่งนะผมเชื่อมต่อเป็นชื่อ Wi-Fi iPad 55 5 กิกก็คือ 4G router จาก D-Link นี่แหละนะครับเครื่องนี้ตอนนี้ไฟ Wi-Fi ของ D-Link Pocket Wi-Fi เป็นสีน้ำเงินนะครับมีการเชื่อมต่ออยู่1เครื่องก็คือคอมพิวเตอร์ของผมนี่เองตามนี้นะครับ iPad 55 เชื่อมต่ออยู่ซึ่งตอนนี้สังเกตดูปิงค่อนข้างนิ่งนะครับแต่ว่ามีการเชื่อมต่อ 4G นะผมลองเทียบดูแล้ว 5G กับ 4G เนี่ย 4G มันค่อนข้างนิ่งกว่าเล็กน้อยนะครับถามว่าเพราะอะไรผมมีคำอธิบายเดี๋ยวไปหน้าจอตั้งค่าครับกลับมาหน้าจอเดิมนะครับมาที่ Wi-Fi ตอนนี้เราตั้งค่า Wi-Fi เป็น2ชื่อเป็น iPad 52 กับเป็น iPad 55 นะครับก็ใช้งานตามนี้ผมจะใช้งานต่อไป Access Control เราสามารถตั้งได้ว่าเราจะฟิลเตอร์ MAC ไหมก็คือ Deny ก็คือบล็อก MAC address เราสามารถบล็อก MAC ได้ทั้งหมด8เบอร์นะครับเบอร์ที่เราไม่ชอบไม่ต้องการให้ใช้งานเลยก็บล็อกไปก็แอพพลายไปนะครับแต่ก็ผมยังไม่มีที่จะบล็อก WPS ก็คือการเชื่อมต่อสัญญาณแบบ WPS นะครับก็คือ2อุปกรณ์เชื่อมต่อกันเราจะเปิดไว้หรือเราจะปิดก็ได้นะครับก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ทำให้เราเชื่อมต่อสัญญาณได้เร็วกับอุปกรณ์อื่นนะครับตัวขยายสัญญาณอะไรทำนองนี้ก็เชื่อมต่อกันได้นะครับถัดมาโมบายครับตัวนี้เป็นการตั้งค่าอินเทอร์เน็ตว่าให้ D-Link Pocket Wi-Fi เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตแบบไหนนะครับถ้าคุณจะโรมมิ่งเข้าใจว่าก็เหมือนมือถือ
เวลาเราไปคลื่นไหนก็แล้วแต่เสาสัญญาณไหนก็แล้วแต่ก็สามารถใช้งานได้โดยที่เขาจะโรมมิ่งสัญญาณกลับมาหาค่ายมือถือของเราแล้วก็ใช้แพ็กเกจนี้เหมือนกับขอยืมเสาสัญญาณแต่ผมไม่แน่ใจว่ามันจะมีค่าพิเศษอะไรหรือเปล่านะครับปกติผมไม่เปิดนะการโรมมิ่งไม่ค่อยแนะนำนะครับแต่ถ้าเกิดไปต่างประเทศเนี่ยอาจจะจำเป็นไหมอันนี้อีกเรื่องหนึ่งก็เหมือนมือถือครับเราเปิดโรมมิ่งแล้วก็ใช้สัญญาณได้นะครับถัดมาตัวนี้สังเกตดูไหมครับผมใช้ 4G only นะครับค่อนข้างนิ่งเลยเดี๋ยวผมจะย่อลงเพื่อให้เห็นภาพนะครับเราจะเปลี่ยนคอนฟิกไปด้วยกันแล้วผมอาจจะอธิบายด้วยนะครับว่าแต่ละตัวมันคืออะไรตอนนี้เราอยู่ที่การเลือกตั้งค่าการจับสัญญาณนะครับปกติแล้วเขาจะตั้งค่าจับสัญญาณมาจากโรงงานเป็น 5G ทับ 4G ทับ 3G นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันปกติแล้วถ้าเป็นโหมดเนี่ยเขาจะออโต้นะครับมาแบบนี้เลยจากโรงงานโอเคนี่คือการตั้งค่าสังเกตดูครับเขาจะกระพริบ 4G ซึ่งจังหวะเนี่ยเขาจะพยายามจับสัญญาณอยู่ไม่ 4G ก็ 5G นะครับแล้วอินเทอร์เน็ตตัวนี้ก็หลุดด้วยครับรอเขาจับสัญญาณนิ่งก่อนนะครับมาแล้วครับการจับสัญญาณบางทีก็จะเป็น 5G หรือ 4G ขึ้นอยู่กับเสาสัญญาณแล้วก็ขึ้นอยู่กับมุมการรับสัญญาณนะครับเหมือนกับเรารีบูตเครื่องใหม่เลยเขาจะกระพริบสักระยะหนึ่งจนกว่าจับสัญญาณได้ทุกอย่างก็จะกลับมาเหมือนเดิมครับตอนนี้กลับมาที่สัญญาณ 5G แล้วนะครับมาลองทดสอบสปีดครับผมจะลองทดสอบสัญญาณ 5G ที่เพิ่งเปลี่ยนไปนะครับผมใช้ซิม AIS โอเคก็ได้ประมาณนี้ขึ้นอยู่กับมุมสัญญาณด้วยนะครับได้ประมาณ66เมกะบิตเปอร์เซกบางทีขึ้นถึง80ครับบริเวณที่ผมอยู่นะครับดาวน์โหลดค่อนข้างเยอะแต่อัปโหลดนิดเดียวเองก็โอเคครับประมาณนี้สำหรับ 5G นะครับเขาจะมีการสลับไปสลับมาเล็กน้อยแวบๆจาก 5G เป็น 4G นะครับนิดหน่อยส่วนถัดมาครับในเรื่องโมบายนะครับเราสามารถเลือกการจับสัญญาณได้5แบบนะครับแบบแรกคือให้ออโต้เลย 5G 4G หรือ 3G นะครับตัวนี้ถัดมาเมนูที่2ครับตัวนี้ 5G NSA ทับ SA นะครับตัวนี้จะเป็น non standalone หรือ standalone 5G นะครับ 5G 2 แบบนะแบบ 5G non standalone ก็คือเป็น 5G ที่เขาเอาสัญญาณ 4G นี่แหละมาปล่อย 5G เขาจะเป็นวิธีการเลือกโหมดของเขานะครับถ้าเราเลือกโหมด NSA อย่างเดียวถ้ามีให้เลือกนะเขาก็จะเชื่อมต่อได้ปกติหรือถ้าเลือก SA อย่างเดียวแบบด้านล่างเนี่ยครับเขาก็จะเชื่อมต่อเสา 5G แบบ SA อย่างเดียวซึ่งเป็นเสาชนิด 5G เพียวนะครับตอนนี้บางพื้นที่เท่านั้นที่มีนะครับไม่แน่ใจว่าที่กลางกรุงเทพหรือเปล่าแต่ว่าของผมเนี่ยอยู่ริมนอกนะครับจะไม่มีแบบ SA only นะเดี๋ยวผมตั้งค่าเป็น non standalone ปกติแล้วของผมเนี่ยเข้าใจว่ามันขี่อยู่บนเสาสัญญาณที่เป็น 4G นะครับแต่ว่ามีการใช้งาน 5G ได้เหมือนคุย 5G แต่ส่ง 4G มาอะไรประมาณนี้ครับหรือไม่ก็เสา 4G แต่ปล่อย 5G พอเสา 4G เนี่ยท่อที่มันวิ่งกับชุมสายเนี่ยมันก็จะเป็นท่อ 4G ชนิดนั้นนะครับมันก็เป็นเทคโนโลยีที่เขาทำให้เอา 4G มาใช้ทำให้การปล่อย 5G เนี่ยมันหลอกได้มันขึ้นระบบได้แค่นั้นแหละครับถ้าเป็น SA ก็คือเป็น standalone เป็นเสา 5G เพียวนะครับเป็นการโยงสายไปในชนิด 5G เสานั้นซัพพอร์ต 5G อย่างเดียวน้อยพื้นที่มากที่จะทำงานได้ปกติแล้วมันก็ต้องเดินคู่กันเสาใหม่ด้วยเสาเก่าด้วยอยู่แล้วนะครับถึงแม้ว่าเราจะเลือกโหมด 5G NSA หรือ SA คิดว่าพื้นที่ที่ผมอยู่เนี่ยต้องเป็น 5G non standalone นะครับคิดว่าตัวนี้แล้วถัดมาครับถ้าเราเลือก 5G standalone only นะครับก็คือแบบเป็นเสา 5G เพียวนะครับที่ไม่ใช่การเลือกโหมดแบบ NSA เนี่ยจะได้ไหมเซฟครับสังเกตดูไม่ได้ครับเขาก็พยายามวิ่งไป 4G บอกว่า 4G พร้อมเชื่อมต่อนะแต่ก็ไม่เชื่อมต่อผมทดสอบแล้ว
5G SA only เนี่ยไม่ได้นะครับ SA ก็คือ stand alone นะครับไม่ผ่านถ้าเลือกเป็น 4G หรือ 3G safe ครับโอเคโอเคครับตอนนี้เขาก็เชื่อมต่อ 4G แล้วการเชื่อมต่อ 4G บริเวณที่ผมอยู่รู้สึกว่าค่อนข้างนิ่งดีนะครับพอเชื่อมต่อเสร็จแล้วก็สามารถที่จะใช้งานได้ปกติเดี๋ยวรอเขาเชื่อมต่อก่อนโอเคมาแล้วครับปิงไม่เยอะด้วยนะครับเดี๋ยวรอเขานิ่งๆก่อนปิงจะอยู่ที่ประมาณ50ถึง70เท่านั้นเองนะครับมันมีขึ้นลงนิดหน่อยเราทดสอบครับการทดสอบด้วย 4G ความเร็วจะขึ้นถึงประมาณ10เมกะบิต per sec แค่นั้นเองนะครับ10ถึง15นะไม่เกินจากนี้นะครับผมลองทดสอบมาหลายรอบแล้วเนี่ยครับการใช้งาน 4G บริเวณที่ผมอยู่ก็ได้แค่นี้เนี่ยครับอัปโหลดเยอะหน่อยก็โอเคกลับมาที่ตัวนี้แล้วก็ 4G only ก็ได้ครับเราไม่ต้องการให้รับ 3G ถ้าเราเป็น 4G only ก็เหมือนตอนนี้แหละก็เซฟได้เลยนะครับเพราะว่าเข้าใจว่าตอนนี้เขาก็เชื่อม 4G อยู่แล้วโอเคแป๊บเดียวแค่นั้นเองนะครับก็ใช้งานได้ปกติสปีดก็เท่าเดิมครับคิดว่าเท่านี้แหละกลับมาที่จุดเดิมครับฉะนั้นพอมาสรุปแล้วเนี่ยหมายความว่า 5G 4G 3G ก็คือโหมดออโต้ครับแล้วถ้าเกิดว่าเป็น 5G non standalone หรือ standalone นะครับตัวนี้ก็คือให้เขาเลือกโหมดอัตโนมัติว่าเป็นแบบไหนก็ได้วิ่งอยู่บนเสาสัญญาณ 4G ก็ได้หรือเป็น 5G เพียวๆเลยก็ได้ทุกแบบของ 5G นะครับแบบนี้นะแต่ถ้าเกิดเราเลือกแบบนี้ก็คือเป็นเสาสัญญาณ 5G อย่างเดียวที่ออกแบบมาสำหรับ 5G เป็นชนิด 5G ซึ่งเขาจะมีระบุไว้ในเสาสัญญาณนะครับก็เขาก็เลยเลือกมาคุณเลือกได้เลยบางทีคุณไม่อยากให้มันสลับไปบ่อยๆสลับ 4G 5G 4G 5G คุณก็เลือก 4G only หรือเป็น 5G NSA/SA นะครับประมาณนี้นะผมจะเลือกเป็นแบบออโต้ไว้นะครับตัวนี้ไม่รู้แหละให้เขาสลับเองนะครับก็ใช้งานได้ก็พอแล้วเขาก็จะไฟหลุดไปแป๊บหนึ่งแล้วเขาก็พยายามเชื่อมต่อใหม่นะครับโอเคไฟนิ่งแล้วครับปิงมาแล้วติดแล้วเดี๋ยวรอเคลียร์สักครู่นะครับในการเลือกสัญญาณว่าจะให้จับ 5G หรือ 4G หรือ 3G ก็ประมาณนี้ครับลองทำความเข้าใจเพิ่มเติมนะครับถัดมา APN ครับไม่ต้องตั้งค่าเลยเหมือนเขาเป็นออโต้อยู่แล้วนะครับไม่ต้องตั้งค่าอะไรแต่ถ้าคุณเชื่อมต่อไม่ได้หรือซิมบางชนิดคุณต้องถามผู้ให้บริการแล้วก็เอามาตั้งค่าไปนะครับบางทีก็ตั้ง APN ใหม่ชื่อใหม่อะไรพวกนี้ครับก็บางซิมนะครับซิมใหม่ NT ก็อาจจะต้องตั้งค่าใหม่นะถัดมา Text Messaging ตัวนี้เข้าใจว่าเอาไว้ส่ง Message นะครับ Inbox ก็เอาไว้รับ Text เนี่ยครับข้อความที่ส่งมายังซิมตัวนี้มีใครบ้างเขาก็สามารถที่จะเข้ามาได้แต่ว่าไม่มีแอปบนมือถือนะดูเหมือนว่าแอป D-Link บนมือถือเนี่ยไม่รองรับตัว Pocket Wi-Fi รุ่นนี้นะครับดูเหมือนว่าเขากำลัง develop อยู่คิดว่าอนาคตก็ควรจะต้องมีแอดโมเดลนี้นะครับโมเดลนี้เพิ่มเข้าไปในแอปด้วยแต่ก็อาจจะรอนิดนึงนะครับ USSD ตัวนี้ปล่อยเป็น default ไปเลยครับถัดมาครับ Net Optimize ก็เหมือนกับว่าเราทำให้เน็ตมีการบีบข้อมูลบีบอัดระหว่างส่งอะไรพวกนี้ครับผมไม่ได้ไปใช้งานเขาคิดว่ามันไม่จำเป็นนะครับบางทีก็ลองทดสอบดูถัดมาครับ LAN เราสามารถตั้งค่า IP ใหม่ได้นะครับ LAN ตอนนี้เป็นวง0เราสามารถเปลี่ยน Octet ที่3ก็ได้เป็นวงอื่นก็ได้ครับ Start IP แล้วก็ End IP เลือกได้เลยแต่ก็อาจจะมีการรีบูตเครื่องนะคุณต้องรีบูตเครื่องเชื่อมต่อ Wi-Fi ใหม่เพื่อให้รับ IP ใหม่ด้วยนะครับแล้ว IP ตรงด้านบนเนี่ยก็จะเปลี่ยนด้วยนะมันจะเข้าไม่ได้แล้วก็ต้องเข้าใหม่นะครับเป็นเรื่องปกติ Client ที่เชื่อมต่อครับตัวนี้มี Client List อยู่แบ่งเป็น2ส่วนนะครับเขาบอกอยู่แล้วว่าเชื่อมต่อด้วย Wi-Fi 5 g b หรือ Wi-Fi 2.4 g b นะครับบางทีอาจจะสับสนนะ 5G เนี่ยแบ่งเป็น 5G LTE ก็คือสัญญาณเน็ต 5G หรือ 4G แต่ถ้าเป็น Wi-Fi จะเป็น Wi-Fi 5 GHz หรือ 2.4 GHz นะครับบางทีเขาก็ชอบเรียกให้มันดูเหมือนใกล้กันนะครับอินเทอร์เน็ต 4G 5G
แต่ว่า Wi-Fi ก็ดันเป็น 5G 2G นะครับก็หวังว่าจะไม่งงนะก็ถือว่าเราเข้าใจกันนะครับตัวนี้เป็นข้อมูลของตัว Pocket Wi-Fi ครับสามารถสั่ง Restart ได้สามารถสั่ง Shutdown ได้นะครับแล้วก็ล็อกอินตั้งค่า Password ล็อกอินใหม่ที่เป็นแอดมินเนี่ยเปลี่ยนให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็อัปเกรดสามารถ detect เวอร์ชันออนไลน์ได้เลยตอนนี้เวอร์ชันใหม่ล่าสุดแล้วนะครับรอเวอร์ชันใหม่กว่านี้คุณสามารถอัปเดตได้บางทีอาจจะเข้าไปอยู่ในแอปก็ได้นะครับรอเขาพัฒนาต่อ Network Time ตอนนี้เป็น GMT บวก7บางกอกฮานอยจาการ์ตาเนี่ยนะครับก็ปกติบวก7อยู่แล้วนะครับเขาตั้งค่าให้เราอัตโนมัติผมไม่แน่ใจว่ามีการตั้งค่าจากไหนนะครับผมเปิดมาก็ตั้งค่าได้ถูกแล้วนะ Factory Reset ก็คือ Reset เป็นค่าเริ่มต้นถ้าคุณเข้าเว็บได้ก็คงไม่มีปัญหาแต่ถ้าเกิดว่าคุณเข้าไม่ได้ก็กด Reset ด้านข้างเนี่ยครับก็จะมีปุ่ม Reset อยู่ตรงนี้นะครับจิ้ม Reset ได้เลยการตั้งค่า D-Link Pocket Wi-Fi หรือ Mobile Hotspot ก็มีเท่านี้ครับผมไม่แน่ใจว่าผมตกหล่นอะไรไปไหมจริงๆแล้วก็ลองไล่ดูทุกเมนูนะครับการตั้งค่าสำคัญก็จะอยู่ที่ Wi-Fi นี่แหละเปลี่ยนรหัส Wi-Fi เปลี่ยนชื่อ Wi-Fi ดีกว่านะครับแต่คุณก็ต้องจดเอาไว้นิดนึงจดพาสเวิร์ดจดรหัสจด IP ไว้สักหน่อยนะครับซึ่งก่อนหน้านั้นก็แนะนำให้ถ่ายรูปด้านหลังเอาไว้ถามว่าจำเป็นกรณีไหนกรณีที่คุณรีเซ็ตเป็นค่าเริ่มต้นโรงงานครับถ้าจิ้มปุ่มรีเซ็ตปุ่มเนี่ยมันจะกลับไปเป็นข้อมูลด้านหลังนี่แหละเผื่อมันเลือนมันหายจำไม่ได้ก็ถ่ายรูปเอาไว้หน่อยนะครับเผื่อจำเป็นจริงๆถัดมาโมบายครับโมบายก็มีหลักสำคัญอยู่ที่การเลือกนี่แหละครับอธิบายไปแล้วนะครับ APN ไม่ได้ใช้ครับเรื่อง LAN ก็ IP เฉยๆครับมีเท่านี้หมดแล้วครับการตั้งค่า D-Link ก็มีเท่านี้นะครับที่เหลืออยู่ก็ใช้งานปกติหรือจะเข้ามาปรับตั้งค่าเองก็ได้ง่ายๆนะครับแนะนำว่า OKD ลักษณะก็จะมีข้อดีอยู่13ข้อแล้วก็มีข้อเสียอยู่นิดนึงก็คือเรื่องสีขาวนะครับแล้วก็เรื่องความร้อนอุ่นๆค่อนข้างเยอะหน่อยถ้าไม่มีลมนะครับถ้าวางนิ่งๆแบบนี้ครับก็จะอุ่นๆนิดนึงนะครับแต่ถ้าชาร์จไปด้วยเนี่ยค่อนข้างร้อนเลยหรือถ้าคุณใส่ในกระเป๋านะครับเปิดไว้แล้วก็ใส่ในกระเป๋าเนี่ยมันค่อนข้างร้อนนะร้อนทุกยี่ห้อแหละ TP-Link ก็ร้อนครับตัว D-Link นี่ก็ไม่รอดเหมือนกันร้อนเพราะว่ากระเป๋าเนี่ยมันอมความร้อนและสะสมอยู่เนี่ยมีโอกาสแบตเสื่อมง่ายๆนะครับก็แนะนำว่าให้ปิดก่อนใส่กระเป๋าหรือหากระเป๋าภายนอกใส่นะครับก็มาเท่านี้ท่านใดที่มีคำถามหรือมีข้อสงสัยตรงไหนอยากทดสอบก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยเดี๋ยวผมทดสอบแล้วรีบมาตอบนะครับขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ